ดงกล้วยป่าที่ขึ้นอยู่ในหุบเบื้องหน้ามองเห็นความเขียวขจีที่สบายตาและมันก็ขึ้นอยู่เต็มพืชไปหมดทั้งหุบทำให้สี่คนที่เดินอย่างอ่อนระหวยรวยแรงเต็มทีถึงกับเบิกตากว้างอย่างมีกำลังใจขึ้นมาอักโขรอดแล้วพวกเราดงกล้วยอยู่ไม่ไกลนะคนพูดคือชายวัย35หนวดเคราคลึ้มผิวดำตัวเล็กที่บ่าของเขาแบกปืนลูกซองยาวกระบอกเก่าก็หันไปบอกกับอีก3 คนก็คือชิดชัยและกระจร3 หนุ่มวัยไล่เลี่ยกันที่เดินปากแห้งกันมาครึ่งค่อนวันเพราะอดน้ำช่วงนี้เดือนมีนาคมอากาศร้อนแรงสีชายได้เข้าป่าดิบมาได้2 วันแล้ววันนี้พวกเขาออกจากที่พักแรมเมื่อคืนกะว่าสายคงจะเจอห้วยที่ไหนสักแห่งแต่พอเจอเข้าจริงๆมันกลับเป็นลำห้วยที่แห้งแล้งแม้จะขุดหาน้ำลงไปก็ตามก็ไม่มีวิแววน้ำจะซึมออกมาให้ชื่นใจเอาซะเลยเล่นเอา4 คนถึงกับแปลกใจในความแล้งรุนแรงแห่งเทือกเขาบรรพตแห่งนี้ข้าสงสัยว่าที่เราเดินกันอยู่นะมันอับฝนนะโดนเขา3 ด้านบังลมบังฝนซะหมดในนี้ก็เลยแล้งแปลกๆยังดูสิพวกต้นไม้เนี่ยแต่ละต้นพร้อมเกรงไม่ค่อยสมบูรณ์ชาญทั้งข้อสังเกตกับเพื่อนๆยกจนพากันเดินมาถึงดงกล้วยทุกคนต่างตรงเข้าไปตัดที่ลำต้นตัดมันให้สูงเหนือพื้นราวเกือบ2 ศอกแล้วก็ขุดตรงกลางลำต้นให้เป็นหลุมจากนั้นก็พากันดูดกินต้นส่วนบนที่ตัดออกไปพลางๆพวกเขาดูดกินอย่างกระหายและเมื่อรอสักพักหลุมที่ขุดตรงกลางต่อโคนนั่นก็ปรากฏน้ำค่อยๆขังอยู่จนเกือบเต็มและเมื่อรวมเอาหลายๆต้นก็พอได้ประทังความกระหายแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วในเมื่อในหยวกกล้วยนั่นก็มีน้ำอยู่อย่างสมบูรณ์ข้าว่าเราทนเดินต่อกันอีกสักหน่อยเถอะเพื่อนในแผนที่เก่านี่ชี้ว่าถ้าพ้นจากแถบนี้ไปก็จะเจอหมู่บ้านกลางดงลึกของพวกกะเหรี่ยงข้ามแดนชาญบอกกับทั้ง3ที่นั่งพักเหนื่อยกันอย่างอิดโรยหลังจากกินน้ำฝาดๆจากต้นกล้วยป่าเข้าไปกันตายทั้ง4 คนนั้นได้รับการว่าจ้างจากหน่วยงานราชการหน่วยหนึ่งให้เข้ามาสำรวจแหล่งถ่านหินที่คาดว่าอาจจะมีอยู่อย่างมหาศาลบริเวณหุบเขาแถบนี้ตามที่ดาวเทียมตรวจหาทรัพยากรใต้ดินได้ตรวจเจอหลายๆจุดแถบภูเขาแล้งร้อนทั้งเทือกเขาแต่การพิสูจน์ทราบนั้นต้องใช้คนจริงๆในการค้นหาและคนที่ชำนาญในการหาแหล่งแร่และถ่านหินก็ไม่พ้นชายหนุ่มใหญ่ร่างเล็กที่เขาเองมีอาชีพเป็นพรานอิสระรับจ้างนำทางท่องป่าให้กับพวกฝรั่งอยู่บ่อยๆจนทะลุปลุกโปร่งในอาณาจักรชายแดนตะวันตกแห่งนี้มีนำซ้ำชาญเองย้ำจบมาทางด้านธรณีวิทยาจากเมืองนอกเมืองนาแต่ว่าตัวเขาเองเป็นคนชอบอิสระไม่ชอบขึ้นอยู่กับอานัตของใครก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็นพรานนำทางท่องเที่ยวไปในป่าแล้วก็รับซื้อของป่าจากพวกชาวบ้านชาวป่าทั่วไปและ3 คนนั่นก็คือชัยชิดและกระจรต่างก็เคยร่วมงานกันมาบ่อยๆในการนำทางนักท่องป่าพวกเขา4 คนจึงรู้ใจรู้ฝีมือกันดีทุกคนเดินไปตามที่แผนที่ชี้บอกกันต่อไปพวกเขาหวังว่าจะได้เจอหมู่บ้านกะเหรี่ยงกลางป่าจะได้หยุดพักแรมกันที่นั่นจบจนจวนจะเย็นย่ำเต็มทนทุกคนก็ทะลุออกชายป่าโล่งมีต้นไม้ขึ้นแซมในที่โล่งนั่นบ้างประปรายและลักษณะพื้นที่นั่นเป็นเสมือนที่รกร้างมันดูเหมือนร้างไม่นานมากนักดูไปเหมือนกับว่ามีการเข้ามาแผ่วถางอยู่บ้างเป็นครั้งคราวเพราะว่าไม่รกเรื้อจนเกินไปข้าว่าเราเข้าเขตหมู่บ้านแล้วล่ะ
ต้องเข้าเขตหมู่บ้านกะเหรี่ยงแน่ๆและนี่คงจะเป็นชายป่าท้ายบ้านดูไม่รกมากมีรอยแผ่วถางเอาละเย็นนี้เราพักแรมกันตรงนี้เถอะวะโล่งโปร่งดีพรุ่งนี้เช้าค่อยเข้าไปในหมู่บ้านถ้าไปตอนนี้มันจวนค่ำแล้วกว่าจะถึงหมู่บ้านก็คงจะค่ำน่าจะไม่ดีนะเดี๋ยวพวกนั้นน่ะมันจะกลัวเรานึกว่าเราเป็นโจรยานได้บอกกับเพื่อนทั้งสามยายพีดเดินป่าฟันไม้เล็กๆแถบนั้นเพื่อเตรียมพักแรม3 คนปลดสัมภาระลงกระจรชายหนุ่มที่ไม่ค่อยพูดได้เอ่ยขึ้นว่าผมว่ามันดูแปลกๆนะอาจารย์ที่ตรงนี้นะเหมือนจะเคยปลูกผักปลูกอะไรหรือเปล่าดูดินสิมันนูนสูงต่ำๆเหมือนกับยกร่องยกแปลงก็คงจะอย่างนั้นแหละพวกนี้นะมันชอบทำแล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆคงจะทิ้งร้านตรงนี้เพราะดินคงจืดใช่ตอบและชิดก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยอาหารเย็นถูกทำขึ้นอย่างง่ายๆหลังจากกางเต็นท์กันเรียบร้อยพวกเขาช่วยกันกางเต็นท์สำหรับพักแรมร่วมกันในเต็นท์ใหญ่ขนาดนอนได้5 คนสบายๆด้านหลังเต็นท์นั่นเป็นต้นไม้ที่ขึ้นแทรกขึ้นมาจากจอมปลวกส่วนด้านอื่นๆโล่งโจ้งชิดเดินออกไปสำรวจช่วงใกล้ค่ำเขาเจอต้นพริกขี้หนูกำลังออกลูกดกเต็มต้นขึ้นอยู่ใกล้เนินดินที่พูนสูงเลยเก็บมาใส่ในต้มยำปลากระป๋องที่เขาเป็นคนปรุงเขาลอยหน้าพริกขี้หนูมันทั้งเม็ดเขียวเม็ดแดงและก็ยังมีไก่ป่าย่างที่ได้มาเมื่อวานตอนเดินทางกันอยู่มีแค่2 อย่างก็เพียงพอในยามท่องป่าแบบนี้ข้อสำคัญอย่าให้ข้าวสารหมดเป็นอันใช้ได้บรรยากาศได้มืดลงเรื่อยๆเสียงแมลงกลางคืนเริ่มลงมือบรรเลงประสานกับเสียงกระพือปีกออกหากินของพวกค้างคาวราตรีพวกมันบินออกมาจากโพรงใดโพรงหนึ่งแถบนี้เป็นฝูงดูยาวเหยียดเหมือนกับว่าเป็นปีศาจราตรีออกล่าเหยื่อ4 คนนั่งคุยกันสัพเพเหระหน้าเต็นท์ที่ก่อไฟไว้กองใหญ่พรุ่งนี้เราต้องเข้าไปหมู่บ้านต้องหาชาวบ้านนำทางสักคนไปที่ดอยกอติมากระโจนทวนคำของชาติใช่มันเป็นที่ที่ภาพจากภาพถ่ายดาวเทียมนะว่ามีแหล่งถ่านหินกระจุกมันกระจุกรวมกันอยู่ในหุบกว้างแถบนั้นน่ะที่ดอยกอติมาร่วม10 กิโลถ้าพวกเราไปกันเองคงจะช้าไม่รู้ทางลัดก็ดีเหมือนกันเพื่อนชิดกล่าวแล้วก็ปากหาวทำท่าจะเข้านอนและพลันนั่นสายลมประหลาดกลุ่มใหญ่จู่ๆก็พัดอ้าวมาจากทางราวป่าด้านที่จะไปหมู่บ้านดังอู้ใหญ่ลมอะไรวะฝนมาหรือเปล่าเนี่ยชายถามเพื่อนๆอย่างตื่นเพราะไม่ได้มีทีท่าว่าฝนจะตกพวกเขามองเห็นดาวบนฟ้าระยิบระยับอยู่และประสานกับเสียงลมประหลาดนั่นมีเสียงร้องแปลกๆประสานสายลมมาเสียงนั่นเย็นเยือกชวนขนลุกจน4 คนสะดุ้งด้วยความตื่นตกใจแต่หมาเจ้ากรรมไม่รู้อยู่ที่ไหนก็พลันหอนรับเสียงประหลาดนั่นจน4 คนนั่งกันไม่ติดนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ทั้งลมทั้งเสียงประหลาดแล้วไอ้หมาป่าบ้านนั่นจู่ๆก็ดันหอนขึ้นมาอีกชาญเอ่ยขึ้นคงไม่มีอะไรหรอกเพื่อนเสียงนั่นคงเป็นเสียงลมที่ผ่านโพรงไม้โพรงถ้ำออกมาก็เลยเกิดเป็นเสียงแปลกๆเองนะอย่าตกใจชัยปลอบใจเพื่อนและขาดคำของชัยเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นก็กลับดังขึ้นในบริเวณที่โล่งเหล่านั้นจนเหมือนกับว่าเสียงนั่นดังอยู่ใกล้ๆเต็นท์นี่เองเรานี้4 คนรู้ตัวแล้วว่าโดนาทันป่าเล่นงานเข้าแล้วแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากอะไรกันออกมาเนินดินที่เห็นพูนกันอยู่หลายเนินในท่ามกลางแสงจันทร์ฉายนั่นเนินดินเหล่านั้น
ครับมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวเสียงดังพัวพักอยู่หลายเนินและร่างหลายร่างก็ได้ค่อยๆโผล่ออกมาจากเนินดินที่มองเห็นเสมือนแปลงผักในตอนเย็นนั่นเฮ้ยไอ้ชาญเองดูนั่นชายร้องเสียงกระเซาพรางบุยบ้ายไอ้ชาญและคนอื่นๆดูสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่เบื้องหน้าและรอบๆบริเวณนั้นยุ่งละสิโว้ยพวกเรามานอนกันผิดที่แล้วชาญบอกเพื่อนๆหมายความว่ายังไงวะชาญขจรถามยังไม่เข้าใจก็หมายความว่าพวกเราน่ะมานอนกันในป่าช้าผีดิบนะสิวะเดินดินเดี๋ยวเราคิดว่าเป็นแปลงผักนั่นน่ะมันเป็นหลุมฝังศพเท่านั้นเองทั้งชัยชิดและขจรก็ถึงกับกลืนน้ำลายฝืดๆอย่างยากเย็นอากาศรอบตัวมันรู้สึกหนาวอย่าเยือกขึ้นมาทันใดก็คงจะเป็นเพราะว่าความกลัวด้วยทุกอย่างผสมผสานชวนให้ช็อกตายได้ง่ายๆรีบเก็บของแล้วก็เพ่นออกจากตรงนี้เร็วชาญที่มีสติกว่าคนอื่นรีบบอกพักพวกทั้งหมดรีบเก็บข้าวของอย่างขวัญผวาในขณะที่เราผีดิบในหลุมนั่นตอนนี้พวกมันได้เริ่มด่าหน้าเข้ามาย้ำที่4 คนได้ตั้งเต็นท์แล้วอย่างช้าๆทั้งหญิงชายและเด็กทิ้งเต็นท์ไว้แล้วเอาแต่ของอื่นไปเราไม่มีเวลาแล้วรีบด่วนชาญตะโกนแข่งกับเสียงลมประหลาดและเสียงผีที่ร้องระงมเราจะไปที่หมู่บ้านกันเร็วไปชาญร้องบอกไฟฉายถูกเปิดสวิตช์ส่องนำทางและสาดไปทั่วแสงจากไฟฉายได้ปะทะกับเราผีที่เดินมาแล้วรอบทิศทางวิ่งชาญร้องพรางออกวิ่งไปในทิศทางที่คาดว่าเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงซึ่งตั้งอยู่ห่างราวๆ2-3 โลทั้งหมดออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตมุ่งไปในความมืดตามหลังฉาดแหวกป่าฝ่าดงจนเมื่อวิ่งกันมาได้สักพักกระจรติดตาไวก็มองเห็นแสงไฟวับแวบอยู่ไกลลิบๆณหุบเขาเบื้องหน้าโน่นหมู่บ้านอยู่ทางโน้นก็ร้องบอกเพื่อนทุกคนหมายเอาแสงไฟนั่นและวิ่งตรงไปยังมีความหวังผีดิบจากป่าช้าบางตัวก็ได้เริ่มวิ่งตามมาแล้วอย่างเกาะติดชนิดไปไหนไปกันงั้นตามมาใกล้แล้วชิดร้องเหมือนไปมองด้านหลังเพราะได้ยินเสียงคึกเป็นเสียงวิ่งไล่โอ้ยกลัวแล้วใช่ร้องแล้วทำท่าจะล้มลงอย่ากลัวแข็งใจไว้เพื่อนใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วชาวิ่งกลับมายิ้วปีกชัยคนละข้างกับชิดแล้วก็รีบเร่งรถไปยังหมู่บ้านยิงมันเลยดีกว่าขจรว่าเฮ้ยอย่ายิงไม่งั้นมันอาฆาตไม่เลิกแน่อดทนไว้เดี๋ยวมีคนช่วยเราแน่ชาญบอกขจรทั้งหมดกึ่งวิ่งกึ่งเดินเริ่มเข้าเขตหมู่บ้านเพราะทางเริ่มโล่งเตียดเรื่อยๆแต่ที่แปลกกลับไม่มีเสียงหมาหรือเสียงอื่นๆที่เป็นสัญญาณว่ามีคนอยู่เลยก็เมื่อไม่นานยังมองเห็นแสงไฟกันอยู่เลยหรือว่าพวกเขาเข้านอนกันหมดแล้วซีเกอร์ไม่มีเวลาคิดนานแล้ว2 เท้าของแต่ละคนต่างก็สับให้ถึงเขตบ้านให้ไวที่สุดชาญร้องตะโกนขึ้นก่อนช่วยด้วยมีใครอยู่ไหมอย่าเพิ่งนอนช่วยพวกเราด้วยเราถูกผีหลอกเขาวิ่งพรางตะโกนไปพรางค่อยชะลอฝีเท้าลงเมื่อย่างเข้าเขตบ้านหลังแรกเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากเจ้าของบ้าน4 คนยังคงเดินกันต่อไปจนมาหยุดอยู่กลางหมู่บ้านที่ทับกลางแสงจันทร์และแสงจากไฟฉายนั่นมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีไม่กี่หลังคาเรือนบ้านไม้ไผ่ขัดแตกหลังคามุงด้วยใบตองตึงเหมือนกันทุกหลังแต่แปลกที่แต่ละบ้านไม่มีหมาแม้แต่ตัวเดียวและบ้านที่ชาญและเพื่อนมาหยุดกันอยู่นั่นมีแสงไฟวับแวบเล็ดลอดออกมาจากตัวเรือนทำให้พวกเขาใจชื้นขึ้นมาทันทียังไม่นอนบ้านหลังนี้ยังไม่นอน
กระจรหันไปกระซิบบอกเพื่อนๆใจชื้นขึ้นมาอักโขมีใครอยู่บ้างครับ มีใครอยู่บ้างครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ2-3 คนช่วยกันเรียกติตีนบันไดเรือและครู่ใหญ่ๆตัดกลางแสงตะเกียงที่อยู่ในมือเจ้าของเรือนก็ผลักประตูออกมาร่างนั้นเดินออกมาอยู่ที่ชานระเบียงร้านทำในสิ่งที่สีเกอแทบจะชักตายไปในบัดดลเพราะว่าร่างของชายชราชาวกะเหรี่ยงแต่แลบลิ้นยาวเหยียดไล่ลงมาจากบันไดขั้นแรกจนมาถึงขั้นสุดท้ายแลบลิ้นนั่นบัดนี้กลับได้ค่อยๆเลื้อยเข้าไปหาสีเกออย่างรวดเร็วผีออกชานร้องลั่นพรางเพ่นกระโจนออกนำเพื่อนๆมุกไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ทิศทางจนพุ่งล้มสะดุดกับตอไม้หรือวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งเขาสลบเมือดไปในทันทีเช่นเดียวกับอีก3 คนที่ตกใจจนช็อกหมดสติอยู่ไม่ไกลจากเรือนหลังนั้นแสงเงินแสงทองขึ้นจับขอบฟ้าและเสียงนกป่าที่ดังระงมและปลุกให้ชาย4 คนที่นอนหมดสติอยู่ในบริเวณใกล้กันนั้นได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาพวกเขาพบว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่เขาได้เข้ามาเมื่อคืนนั้นมันเป็นหมู่บ้านร้างไปซะแล้วจะโดยเหตุผลคนใดก็ยากจะคาดเดาอาจจะมีโรคระบาดยกหมู่บ้านก็เป็นได้แต่พวกเขาก็ยังวนเวียนเฝ้าสมบัติเก่าๆของตัวเองอยู่โดยหารู้ไม่ว่าตัวพวกเขาเองได้ตายไปแล้วเข็ดแล้วต่อไปข้าจะไม่เฉียดมาดอยลูกนี้อีกแล้วใครจะสำรวจฐานหินต่อไปก็เชิญตามสบายเลยข้าว่าคณะของเรายกเลิกงานนี้น่ะป่ามันแรงที่มันแรงจริงๆชาญหัวหน้าทีมกล่าวแล้วก็นำเพื่อนๆเดินทางกลับยามหมดอะไรตายอยากยังมีที่รอดชีวิตกลับไปได้และไม่ถึงกับเสียสติลาก่อนหมู่บ้านผีเด็กจบบริบูรณ์